นั่นหมาจรข้างบ้าน มาก็เลี้ยงไว้ นี่ไงน้องหมีกับแม่เห่าห้องนี่แม่หมีเข้าบ้านไปละ นี่ไงมันกินกันกิ้งเกอก็จะกินกิ้งเกอจะกินขาดูน้องชื่อน้องแพะกับน้องแกะพอตั้งให้ อันนี้แม่ อันนี้บ้านสวนแก้วสวนขวัญ นี่ไงรับดูไพ่ยิปซีที่สวนแก้วสวนขวัญมีเห่าใหญ่เลย